เอกายโนอายังภิกขเวมะโคสตานังวิสุทธิยาโสกปริเทวานังสมติกมายะทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายะยายะสาธิกมายะนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะยริทังจตารโรสติปัฏฐานาขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายก่อนที่จะสวดพระปริตรเป็นลำดับต่อไปอาตมาภาพขอปรารภธรรมในยามเช้าให้ฟังสักเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินจงกรมเรียกว่าจังกมคถาก็ว่าได้การเดินจงกรมนี้ถือว่าเป็นกิจของการปฏิบัติของพระภิกษุในพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาเพื่อประโยชน์ต่อการที่จะทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานการเดินจงกรมก็มีส่วนร่วมสำคัญค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อที่จะทำให้สมาธินั้นตั้งได้โดยเร็วเกิดขึ้นจากการเดินจงกรมนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติโยคีโยคินีหรือพระโยคาวจรผู้อย่างลงสู่ความเพียรได้เดินจงกรมมาแล้วก็ลงไปสู่การนั่งถ้าเดินจงกรมได้ดีก็จะทำให้การนั่งนั้นนั่งได้ดีด้วยถ้าเดินจงกรมไม่ค่อยดีหมายถึงว่าเดินจงกรมค่อนข้างจะฟุ้งซ่านไปสักหน่อยเวลาลงไปนั่งกรรมฐานก็จะฟุ้งซ่านเช่นเดียวกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มีผลสืบเนื่องกันอยู่ในสองลักษณะนี้ท่านก็กล่าวในสงส์ถึงการเดินจงกรมไว้อยู่หลายประการคือ 1. เป็นไปเพื่ออาพาธน้อย 2. เป็นไปเพื่อการย่อยอาหาร 3. เป็นไปเพื่อให้เกิดความภาคเพียรอดทนดี 4. เป็นไปเพื่อทำให้เดินทางไกลได้ดีคือเมื่อมีความอดทนในการเดินจงกรมแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไกลได้ดีและข้อสุดท้ายสมาธิที่เกิดขึ้นจากการเดินจงกรมนั้นก็จะเป็นเหตุทำให้สมาธิตั้งมั่นได้โดยเร็วข้อสุดท้ายก็เป็นอานิสงส์ที่จะปรากฏชัดได้อย่างชัดเจนถ้าว่าผู้ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมได้ดีพอลงไปสู่การนั่งแล้วก็จะทำให้สมาธินั้นตั้งมั่นได้โดยเร็วทีนี้อาตมาภาพก็เห็นผลประจักษ์ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงทั้ง5ข้อนี้คือเป็นผลทางด้านสุขภาพโดยเฉพาะเลยทดลองเดินจงกรมเมื่อตอนเช้านี้หลังจากที่ฉันกาแฟแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปมากๆแล้วเดินไปไม่กี่ก้าวสักพักเดียวก็ทำให้เกิดอาการมวนท้องที่จะขับถ่ายออกมาก็เป็นเหตุทำให้เกิดการระบายถ่ายออกได้เป็นครั้งต่อมารู้สึกว่าจะเป็น3ครั้งเลยทีเดียวของการระบายถ่ายออกในเช้าของวันนี้แล้วก็พอมาเดินจงกรมที่ประหนึ่งว่าเป็นการสร้างภาพนะแต่ความจริงก็ไม่ใช่สร้างภาพหรอกอาตมาก็ตั้งใจเดินอยู่เพราะความตั้งใจในการเดินจงกรมนั่นเองที่เกิดวิริยะเรียกว่าสัมมาวายามะเกิดขึ้นก็ส่งผลทำให้เกิดสติพอส่งผลทำให้เกิดสติแล้วก็จะส่งผลทำให้เกิดสมาธิพอเกิดสมาธิแล้วสมาธิก็เป็นเหตุใกล้ในทินิมิทะที่จะทำให้ความง่วงเหงานอนเกิดขึ้นได้กลายว่าขณะที่เดินจงกรมยังไม่ครบ1รอบเลยเดินมาหาที่หน้าต่างก็ปรากฏว่าอาตมาก็เริ่มที่จะง่วงคือหายใจเหมือนกับคนหลับซึ่งเป็นสภาวะปกติของอาตมาภาพนั่นเองแต่ก็มีเหตุมีปัจจัยมานอกจากนั้นก็คือการที่คนเราขับถ่ายออกไปมากๆเนี่ยจะรู้สึกอ่อนเพลียใช่ไหมพอรู้สึกอ่อนเพลียก็จะรู้สึกว่าต้องการที่จะพักผ่อนนอนหลับทีนี้ประกอบกับมาทำความเดินจงกรมก็เป็นเหตุทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าง่วงขึ้นมาได้อันเนื่องมาจากสัมมาวายามะคือประกอบความเพียรชอบก็ทำให้เกิดสติแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิและสมาธิก็เป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดทินิมิทะคือความง่วงขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นธรรมโอสถของอาตมาภาพโดยตรงเลยทีเดียวเวลาที่ประสบปัญหาของการจำวัดไม่หลับนอนจำวัดจมแช่ไปเป็น30 นาที10 นาทีแล้วรู้แล้วว่าไม่หลับแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินจงกรมทันทีเลยแล้วก็ต้องเดินจงกรมให้ได้ประมาณ45 นาทีเป็นอย่างต่ำถ้าดีก็ไปถึงชั่วโมงหนึ่งถึงจะทำให้เกิดสติกับสมาธิได้ดีแล้วก็จะส่งผลทำให้เกิดทินิมิทะเวลาที่ลงมาสู่การนั่งกำหนดกรรมฐานอยู่ที่นอนนั่นเลยเมื่อคืนวันนี้ก็เช่นเดียวกันทำการเดินจงกรมแล้วก็ไปนั่งกรรมฐานอยู่ที่นอนใหม่ที่คุณปุ้ยกัญญารัตน์ธิติการดาราได้นำที่ปูที่นอนมาใหม่มาถวายเพราะว่าที่ปูที่นอนเก่าที่ใช้มาตลอดเวลา3 กว่าปีเนี่ยก็ผูกก่อนขายไปแล้วก็แจ้งบอกไปที่คุณปุ้ยกัญญารัตน์
เธอก็มีศรัทธานำมาถวายเมื่อวานนี้2 ผืนเลยผืนหนึ่งก็ใช้อยู่3 ปีอีกผืนหนึ่งก็สำรองเอาไว้ถ้าผืนที่ใช้แล้วขาดก็จะตามมาด้วยผืนที่2ที่จะใช้ต่อไปแล้วก็ล่วงเวลาไปอีกประมาณ3 ปีมันก็จะขาดก็จะแหว่งวิ่นไปคิดเล่นว่าคงจะได้พบปุ้ยก็ตอนที่6 ปีผ่านไปแล้วพอ6 ปีผ่านไปแล้วที่ปูที่นอนเริ่มผูกกร่อนฉีกขาดก็จะแจ้งบอกไปที่ปุ้ยให้ปุ้ยนำมาถวายใหม่แล้วคิดว่ากิจการของการทำที่นอนประกอบไปด้วยผ้าปูที่นอนของทางบริษัทแห่งหนึ่งนั้นคงจะยังเป็นไปได้ดีอยู่คือถึงเวลานั้นอยู่ได้ขอพบธรรมในยามเช้าสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่จะสวดพระอภิธรรมเป็นระดับต่อไปเลยโยนโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากาโตยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆธัมมยังภควันตังสัทธมังสัสสังฆอิเมหิสการเรหิยะทารังอโรปิเตหิภิปูชยามาสัตตุโนปันเตภควสุจิระปริปิตุปิปัจฉิมาชนะตโนกัปปมานาสะอิเมสกเรตุกตาปนะคระปุเรปิเรกันหาตุอมากันติกระตาหิตายสุขายะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควพุทธภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนโตปุริสัมมาสัพพิสุทธะเทวมนุษย์มุตโตภะคะวะเดสวะกะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกกะลิโกเอปัสโกอุปนัยโกปัจจตเวทิตาโพมิติสุปฏิปันโนภะคะโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะโตสาวสังโฆเยปฏิปันโนภะคะโตสาวสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะโตสาวสังโฆยะตินะจตาริปริสัยยุคาเนธาปริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวสังโฆอาหุนโยปานโยทักขินโยกิเลกะนโยนุตตรปุยะโลสาติอวิชชาปัจจยสังขารสังขารปัจจยวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยสรายตนะสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปาทานอุปาทานปัจจยภพภพปัจจยชาติชาติปัจจยชรามรณะโสกะปริเทวตุตุสุปายาสะสัมภวันอิอุเมตสักเกวราสรสะสมุทโยโหติอวิชชายตเววะเสสเวรคตโนทาสังขารโนโทสังขารโนทาวิญญาณโนโทวิญญาณโนทานามรูปนิโรนามรูปนิโรธาสรายโนรสรโยธาปัสสะนิโรธปัสสะนิโรธาเวทนาโนโทเวทนาโนธาตัณหาโนโทตัณหาโนธาอุปาทานโนโทอุปาทานโนธาภวันโนโทภวันโนธาชาติโนโทชาติโนธาชรามรณะโสกะปริเทวตุตุสุปายาสะสัมภวันติติรุชันติอุมาตัสสะเกวรัสรสนิโรโหติอาเสวนะจะปารณะปะเดตกันเสวนะปูชาจะปูชนียะธรรมังกุตมังปตุปิสวะโสจะปูเปจะตัมปุจตตาสัมมาปะเดเตจะธรรมังกุตมังอุสจะสิปัญโยนโยจะวิโตสุปัสสิตาจะวาจาธรรมังกุตมังมาตาปิตุปัตตนังปุตตะสระสังโฆนาจงราจะมเดธรรมังตุมันตนะจะธรรมจริยะจะตักนะจะสังโฆอนุวัจนะกามิเนธรรมังกุตมังอารติวิริติปาปามัจจปะนะจะสัญญมอปมาจะธรรมสุเอธรรมังกุตมังคารวจนิวัตจะสันตุเตจะตังยุตากาเลนะธรรมสารมังเอธรรมังกุตมังจะสุวัจสมณะจะสุนังกเลมัสสะกชาเอตมังครุตมัตตปุจจปรมาจริยาจริยาสัจนะทัศนะนิปัสสกิริยาจตมังครุตัมปรสโลกตัมปิจสนะกรรมติโสกาลิจักขมเอตมังครุตมัตเตนะสนะกตวานะสัพพะธัมปาราชิตาสัพพะเรสุติงกจริตเตสัมมาโลกุมันติยะเนตุบุสเนสมะกตาเนปุมะนิวายาเนอุมัตลิเกสัพเพโอปุตตะสุมาณภวันโตโสปิตกาจัสนะสุภาหิตังตัสมัยปุตตะเนสัมมิระสัพเพเมตังกุลสมานุสิยาปชายติวาจเลโตจรินตเยเปรสเมนะกรมมาตายังกิจิวิตังสังโฆมุสเกสวยังละตังปริตานันสมังอริยกัจจกตเนปุตตะละตังเปตันเตระสัจนะสุเตกยังวิลกังมาตังมิตังจริยกาสาสักยมุนิสมัตโตเนตนะธรรมสันโนจะไม่กิติธรรมเทมรัตนังปริยันเตนะสัจนะสุวันิโตยังบริสุทธิ์โตปริวารุญญสมาธิมานะตระกันยโมสมาธินาเตนะสมุนเวชติธรรมเทมรัตนังปริยันเตนะสัจนะสุวันิโตเยปุกลาอรหัสปัสสะจตาริเอตระยุกานิเตเยสุขตัสสวะกายเตสเนมาปะนันติสังเกรัตนังปริยันเตนะสัจนะสุวันิโตเยสุบุจตามนัสสะตาอรเนนกามิโนโกตมัสสะสันนิปติปตามัตตวิคราตุมัตติปิจุจุมนะอิตมัสสะคราตมเรเตนะสัจนะสุวันิโตเยเดติโกโลปะเดวิสตุสิยาจิตุปิวาเตปิสัมปะกามิเดตตุปะมาสัพเพเรสัมปติมิโรริยสัจนะเวชปิสิตมัสสังเกรัตนังปริยันเตนะสัจนะสุวันิโต
เยอริยสัจจะนิพพานวิญญาติคัมภีระปัญญาเตยุนิกิยาปิเตหุสิบุมาตานาเตปุวะธรรมะเตยันติธรรมสังเกตรัตนังเปเตนเตนะสัจจะสิมันตุสหวัสทัสสะสัมปทายะตยะจักขุจาเชตาปุริสัจกายติวิจิกิจาริสละปรังวิจิเรจิเรจิจุปายะเจยิวิสัจจะปิเตนะเนปปุวะคาตุงอิธรรมสังเกตรัตนังเปเตนเตนะสัจจะสิมันตุกิจาปิโสกรรมกรติปะปะกรรมกายนะวาจาจุเรจิเรสะบุปตัสสะปฏิสัจจะอภปะตัสทิฏฐัตถะสายุตัยธรรมสังเกตรัตนังเปเตนเตนะสัจจะสิมันตุวะนะปุเกยนะปุสริกิตมะนะปุสมะสิมันติเกบาปุตังธรรมะสัมนิโรโยริยสัจจะนิพพานคำยังปรมาหิตาใจอิทัพุทธรัตนามเปริยนเตนะสัจจะสิมตุวะโรวะโยวะรัตวะราโรนุตโรธรรมวรังเทสยอิทัพุทธรัตนามเปริยนเตนะสัจจะสิมตุกินังปุรารังนวันสัมภวะติจิเรจิเรกิมิจิเรกิปะชาบริญเรเตเปสัจจะยะจะธรรมเทพุทธสังฆรัตนามเปริยนเตนะสัจจะสวัติหอนโตยันได้บุษนสมาคตาในภูมินิวายานิวเลเกตถาคตาในมุสลิมพุทธนามาสมาสุวัตยันได้บุษนสมาคตาในภูมินิวายานิวเลเกตถาคตาในมุสลิมธรรมานามาสมาสุวัตยันได้บุษนสมาคตาในภูมินิวายานิวเลเกตถาคตาในมุสลิมสังฆนามาสมาสุวัตยันหอนโตกรณียามบัตรกุศลในยันตังสันตังปัทังเพศในจัสโกโจจัสโจจัสโวโจจัสมุนโตในติมันในสันตุสโกจตุปโรจาภกิโตจัสโนโกติสันติติโรโยจินปุโหจาภกะโปกุเลสวรรณโนชิตนะจัตุรังสัมมาจเลกินจีนะวิโยเปรโพเตสุกิโนวาเคมโนเตปัสสะเพสตาปนสิกตาเจเกจิปานาภูตัดเทระสาวะทวาราวะอนวเสสติกาวะยมันดาวามะชิมาราชกานุสุรติทวะยะเดจยุริเวสติวิภูตาวะสัพเวสิวะสัพเพสตาบริสุติกนะนปโรปารานิปุเรปัตนาเจปัญเยกัทรังไงจิตปิยาโรสนาปริคัสสัญญามัสติตกเมสยามัตยาทานิยังพุทธังอายุสะเอกปุตตโรสนิเอเวเอวัมปิสัพพุเปเตมารัสเปเวริมานังเมตัจสปรสมิงานามาสเมตัจสปรสมิงมานาสัมภเวริมานังอุทังโดยเจริญสัพพะนังเวราสัพพะตันเตนะเจริญสนุวัสยะเนสวัสกะเตมิโดยทังซึ่งเรตยะปะมะเมตังวิหารังธรรมะอุเดยันโมกะมะดิสวัสสะเนสัมมโนกะเมสุริยะในจตุคาปะเสงบุริเตเตวิรูปะเกเมเมตังเยราปะเทเมจัพพยะบุเทเมปะตังเมคะนะโกเตเมเกเตอปะเรเกเมปะตังเมนะทิปะเรเกเมจตุเบเกเมปะตังบุปเทเมมะมังอะปะระโกหิสิมะหิสิติปะระโกมะมังอะจตุปะโทหิสิมะนิจะปุมปะตุสัพเพสัตสัพเพปะนะสัพเพพุทธะเจวะสัพเพปัตตะนิปัสสันตุมากินจิมาปะมาขมาปะมะนุพุทโธปะมะโนธัมโมปะนะปะมะสักกุปะนะวัสตานิสินะสัพพยุเอกสัสสัตปฏิอุณนาเปสระภูมิสิกะกะตะเมระคะกะตะเมปริตะปะตะเตมุนะสุสนะสวะนะโมปุกตะโนสัตตมะสัมมาสัพพุทธานังวิริสมิตะนาติปรามาสันตุกัสสะมะตะกะจนะสนะทุเคนะพุทธสุตตปาริเตยราราสุจติปาริสุกิสันเนรมุตโตอภิจตุสุมันโตกาสาวมัทธะมินาตังมะนังนัสติยสัจเจมานาคะเวสัจจังปะมังวะเดภารเมฆานาคุนเตอุเรจินจิกุมเอกราชาริสวโนปริเวสุตังนัมสเมรุเรปริวิรยะเรกุเตเมนะบุตติวสังเกปรามะเวเตโกสัพพะเปเนเปนะโมเตเมนะโมเตจมังปริยะเตมะตุปะนะมะรุปริยะนะโมวิตนะโมวิตยะมะโสปิริตังโหตวะโมโลจรติเอสนาอเปรญญาจักกุมเอกราชาริสวโนปริปิสุรตังธรรมนัมมิสมัยลิสเวตมัตวิสุรติจตุกิยะมิหันเดมุระติงเยวะพระนาภิปทุกุสัพพะเมเดเมเตมนะโมเตจมังปริยะนะมะตุปะนะมะตุปริยะนะโมรุปิตนะโมรุปิยะเนมะสุปริกตะมโนปะสมะกะปะเยเตอธิโลกเสนาคนสัจจังสัจเจริญยุติเตนะสัจเจเนกะหะเมสัจจิกริยามนุตตังอวจิตวะธรรมาราสิริตวะปุปเกจิเนสัจจมวะเรสสัจจิกริยามะเดสนะติปะการัตนะติปะทานวะตมาจามาตาปิตายะทานมาตายะทานยังพุทธังอายุสัพปุรุสุเออาทิโลเกศิลคุโนสัจจังสุติยโนตยะเตนะสัจเจนะกะหะมิสัจจิกริยามนุตตังอวจิตวะธรรมาปรังสิริตวะปุปเกจิเนสัจจมวะเรสสัจจิกริยามะกาสังสติปะข้าปตระสติปะทาวันตระมาตาปิตาจิเรกตาจัตเวทปฏิกมะสัจเจกเตมะหังมหาปัจจลิโตเสวะเจสุรสัรเคเรสายุตกังปตวายะสาริติมสัจเจนะเมตมุนะติเอสะเมสัจจปารเมติจตุเมตังอุมาริโยจามานะโพสนะสุตปะปะกุสุมาตังพุทธานะภะเวนะเมสัญญาเมตังอุมาริโยจามานะโพสนะสุตปะกุสุมาตังธรรมะนะภะเวนะสัญญาเมตังอุมาริโยจามานะโพสนะสุตปะปะสนุสังสังขะนะภะเวนะเวนะสเมโตโพจังโคเสริสังโตธรรมานังวิจโยทะเวเรปิติปิโสโพจังคาจตะเปเรสมาตุเปกะโพจังคาสเรเตสัพพะเทสนะโมนะสมะระกะตาโพตะบรกะตะสัมเรติปิญญาอิเมรยะจุปเดยะเตระสยะวะจนะเสสุติโหตุสัพพะเทเอกสมิงสัพพะจนะทอมุขะยะสัพพะรังทิตวะกินเนสิเวปุริจังเคสระเตสิเยเตยะตังเปเดเตระวะคัมจิงสนะเตนะสัจวะจนะสุติโหตุสัพพะเทเอกตาธรรมราชาปิกะยะนะบะปิโลโตจุตะเรเรตัมเมยะบะปะนะปะตะวะนะสัตรังสัมโมทิตวะจาภาระตัมมะวะทัสสนะสุรเตจสวัจจิสุเตโสสัพพะทาเปเนเตจาภาระตะรินังเปริรมตังคัสเตโหปะตรุเปตนะตัมเมเตนะสัจวะจนะสุเตโหตุสัพพะทาอนุตตรังปิสัมพุทโธธัมโมจิตวะทัสสะโกตุปะธัมมังยังเดสุสัพพะธรรมจักขังอนุตตรังสัมมาเทวะปุพพะเตโตโลเกปฏิเวนะจัตตะคตุอุปาทาปฏิปเตมะสมาโจติสวะเลสุจิติสังวัตนะสนังเทสตังธรรมราชนะสัมมาสัมโพธิกิจนะนาเมนะวิสุตังสุตังธรรมจักขะโพตนังวยากรณปะเทนะสังเกตันธัมปนามาเส
เอลเมสสังเอคอนสมัยยังพระโคบาราสังวิหาร40ตนเมฆยาตระโคปอัมปัจวักีพระอามาเดสิตเวเมพิกเวนตาแบบยี่ที่สุดคาถาบักเตมิได้อยู่ยังกามสุขามสุขอะไรกันได้อยู่โกหิโนกามโพตุจิตคนได้เรื่องโดยยังกระแทกแรงไม่ได้อยู่ก็ได้สนอยได้สนอยแต่ทุกพิกเวบุเทอนุปกรรมมจมาปฏิบัติราก็ได้สมุทัยจุกเรียนอะไรก็ในปัจจุบันยาเป็นยาสุวรรณยาในปัจจุบันในกตมาจะทราบพิกุมาจะมาปฏิบัติราก็แสดงสมุทัยจุกเรียนอะไรก็ในปัจจุบันยาเป็นยาสมุทัยในปัจจุบันจะไม่ว่าได้อยู่อะไรก็มีคนจิตยังสมาธิสมาสังกปสมาวจสมากรรมโดสมาชีวสมาวิญญาณสมาธิยังก็ทราบพิกุมาจะมาปฏิบัติราก็แสดงสมุทัยจุกเรียนอะไรก็ในปัจจุบันยาเป็นยาสมุทัยในปัจจุบันยาสมุทัยอิรังโกเป็นอภิรุกแรงก็เลยยังจะปิทุกขาจราปิทุกขามราปิทุกสุขปริเทวสุขธรรมสุภยาสิบเรื่องกับปิยาสิบประโยชน์ปิยุทธิประโยชน์ยังพิจารณาปริเทวสุขเทมเรื่องพิจารณาแต่ต้องพิจารณาสมมติยอดระยะจังเยตนาโพธิเพียการนันทราคาสารตาเป็นสิริยะกรรมธนาโพธนาวิริยะทั้งหมดในระยะเสียสุดยอดที่ว่ายุรสายวัฒนายาเสสเวรกัตโนโตจากโคปริสมุทรยานคุณกุลกรรมปฏิบัติระยะยังยังไม่ว่ายุริคุมุสุจิเรตังสมาธิสมาสังโฆสมวจสมากรรมโตสมาจิวสมาโยสมาสมาธิอิรันรุขังระยะสิมิจุนุสุปริยังรุปิปัญญารุปิยุเรตตะกุลขังระยะสิมระยะติปิอุนุสุปริยังรุปิปัญญารุปิยุเรตตะกุลขังระยะติปิยะตันติปิอุนุสุปริยังรุปิปัญญารุปิยุเรตไปแล้วโลกุติตังรุกะสมุทรยระยะอิตังโคปะระกุสมุทรยะระยะไม่รู้เราสุดไปได้รู้ไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์ไปแล้วเราไปได้ทุกคนในคนนั้นเราสมมติยาเสียงบ้าแต่ปฏิไม่มีคนสุดไปได้เราดูไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์เราได้ทุกคนในตุ่มสุริยะเลยตั้งพิจารณาแต่ไม่มีคนสุดไปได้ดูไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์การรู้ไปได้เราแต่ทุกคนเราระยะสุดจันแต่ไม่รู้คนสุดไปได้ยังดูไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์ไปแล้วเราแต่คนเราระยะสุดจันแต่ที่ก็แต่ปฏิไม่ได้สุดไปได้ยังดูไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์ทุกคนเราระยะสุดจันแต่ที่ก็แต่ที่ไม่รู้อนุสินสุดไปได้ยังดูไปได้ปัญญารู้ไปได้เราไปเลยเราคนเราทำปฏิบัติระยะสุดจันที่ไปได้ยังดูไปได้ปัญญารู้ไปได้วิจารณ์เราไปได้เราทุกคนเราทำปฏิบัติระยะสุดไปแต่ปฏิไม่รู้Anunusin itu penting yang lebih penting pada biar baca tertukan aku dah kapan pada pada raja semua pada di PW Anunusin itu penting yang lebih penting banyak penting jadi lalu utuh padi ya bagi wajib mepi kewe mesu jatuh surya sesuai di beribarat tawaran sangat jatah perjalanan sana yang suwi sutama Dewa tamu sudah pakai semarang pakai sebar pakai setengah pramada ya pacaca sosial pun terus senang sama tadi yang sama tapi jadi tidak kopi kopi mes jadi tu ya se wang tiba tiba orang tabar sangat jadi perjalanan sana suwi sutang si tahang pi kopi sudah pakai semarang pakai sebar pakai setengah pramada ya pacaca setiap pun terus sama sampo dia sama tu pacaca jasing jangan jemban itu sama tu pati kopi mimpi dia nyam di macam tu nanti tam pun boleh jamu rupa teman apa juga pun tu pati setengah mana tu masih macam pun itu macam mana jadi macam sama tu orang sebelah yang macam mana dalam pacaku tu pada itu jadi sama sapatan ni rotan mati boleh capa kawata tambah cekai pun tewa suwe-suwe tengok tu bakal panas saya seperti mereka tu julutan sama cakap bawa dia tangkap pergi sama ni wa praman wa tebe nama mereka pramona wa kira sebelum tu mesti bukan tewa sudah baca rumah mereka belas sudah tercuri dia mereka berisa tewa suwe suwe terberisa tewa tan tu tewa suwe suwe tirang tewa sudah hanya mari tewa suwe suwe zaman tewa sudah tewa suwe suwe tirang tewa suwe ni mandar tewa suwe suwe ni mandar tewa suwe pramai kan prim seperti tewa suwe seperti tewa suwe pramai kan tewa suwe suwe tewa kebaran saya seperti mereka julutan sama cakap bawa dia tangkap pergi sama ni wa Pramana wa tebe nama marewa pramurwa kira jawa ro sem titi katana tanam ro jana ri ramro ko so boje anyana selo ro kata sama kami sama ba de pamano che ora paso ro ko ro ke ba tu ro su ti ka ba te wa na te wa no pa wa tu ko pa ko thana thang thane se ya si wa te bo je si wa te bo yen sa ti tang tang ji sam to ro ni sa anja tu ko ne re mo ho se te sakata ba putara tanang tutang to ma verang Sekata putara tanang sutang tu mabarang yang tangti usaha pura terjelas saudara nasa seperti kau usaha sekata tamara tanang sutang tu mabarang beru semana tamat terjelas saudara nasa seperti apa yang usaha sekata basang kala tanang sutang tu mabarang amri yang parunya sangat terjelas saudara nasa seperti lokal bos seperti seti kejang seti kemasih lah pojok yang sebelum pas sebelum saya jalan seti kejang seti kemasih lah pojok yang sebelum pas sebelum jalan seti kejang seti kemasih lah pojok yang sebelum pas sebelum saya jalan santo รับพรนะท่านญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายโดยเฉพาะโยมพระถาอุปถัมภ์เรื่องข้าพระอาหารถวายเพลมาเป็นประจำยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนิสากรังโยเมวัยโตอิตรังเทปนังอุปกปปิจิจังปัญญังสุขังปิเวมัสริสุติจะเป็นเรื่องกปาจันโทปนัสโสยะถามณิโชติเดโสยะถาสัพพิโยเวจสุบโภโคเวนัสตุมาเตปวันตุไรยสิกริกาโคโยโกปวะเปวัตนัสริสนิจังอุทาปจายโรจัตโลธรรมวานเตอยุวันสุขังปรังรัตนัตโยเปเวลาตรัสระทุกโลกปยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาเนกันตระยาเปเวสันโตเสสโตเจสิเตนะลาปุเสมปุจังอัมปะกยังสุขังปรังสิริโตวะโยโนจะโพคังสเตปวันเตปุรสุมังรังPada sabutan apa benar satu wanita pura sapa bangkalan kan sebenarnya pada sahabat apa no benar satu wanita pura sapa bangkalan kan sebenarnya bahasa kan benar satu pa bantu te sadu ขอท่านจิตตาแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดีไปให้แก่ผู้มีประการคุณทั้งหลายมีบิดามารดาครูอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายอยู่กับในวัฏฏะทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองสารพัดสัตว์รูปแบบปฏิบัติแต่ละนั้นสิ้นโลกขอแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยกับเป็นวาจาว่าสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธะสัตว์ทั้งปวงที่เป็นในรูปบัตทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นผู้ตัดบิ้งสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่เป็นอยู่ทั้งหลายทั้งปวงอเวรตัวจุเป็นสุริยันมีเวทต่อกันและกันและพยาปัจจัยจุเป็นสุริยันจะได้เป็นเบียดเป็นจะได้ปฏิบัติเป็นซึ่งกันและกันในคำที่จุเป็นสุริยันเธอจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจและสุขที่จะมีความสุขกายสุขใจตลอดเพื่อรันตัวจงบรรดาตรัสตัวเราพ้นจากความทุกข์เป็นสุขสุดใดก็ต้องปฏิเสธกันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ